สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลผลไม้ค่ะสูตรเค้กโรลง่ายๆเนื้อเค้กนุ่มละมุนรสชาติเปรี้ยวตัดหวานอร่อยลงตัวค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมถาดก่อนค่ะจะใช้เป็นถาดสี่เหลี่ยมขนาด9 คูณ 12 นิ้วนะคะทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วถาดค่ะจากนั้นก็วางกระดาษรองอบลงไปแนะนำให้ตัดกระดาษเท่ากับหรือสูงกว่าขอบถาดนะคะเมื่อเวลาเค้กสุกเราจะได้ยกออกง่ายๆค่ะต่อไปค่ะเราก็จะมาทำการแยกไข่นะคะจะใช้เป็นไข่เบอร์2ค่ะจำนวน4ฟองอย่าลืมเลือกเป็นไข่สดใหม่นะคะวิธีสังเกตง่ายๆนะคะถ้าเป็นไข่สดใหม่จะมีลักษณะเหมือนแป้งสาบติดอยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นไข่เก่าผิวจะมันลื่นค่ะแยกไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงตามด้วยเกลือค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่นมสดค่ะนมสดใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะหรือว่าคุณแม่ท่านใดมีนมโรงเรียนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะใส่เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนดีแล้วนะคะก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปค่ะเราจะใส่แป้งเค้กนะคะร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะสูตรนี้ไม่ใส่ผงฟูนะคะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ให้ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงและแป้งไว้ก่อนค่ะต่อไปค่ะเราจะไปตีไข่ขาวนะคะไข่ขาว4ฟองที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นใส่น้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวหรือว่าครีมออฟทาทาก็ได้ค่ะเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะแบ่งน้ำตาลทรายออกเป็น3ครั้งนะคะในขั้นตอนนี้ก็จะตีด้วยสปีดปานกลางค่ะตีจนกระทั่งน้ำตาลหมดนะคะแล้วก็ตีต่อค่ะจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนและตั้งยอดอ่อนนะคะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นค่ะให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะตีไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไข่ขาวไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะเราจะนำส่วนผสมที่ได้นะคะเทกลับไปลงในชามไข่ขาวค่ะแล้วก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือนะคะใช้ไม้พายคนจากด้านล่างขึ้นมาแล้วก็กวาดรอบๆค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็นำส่วนผสมที่ได้เทลงไปในถาดค่ะเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในถาดได้ทั้งหมดนะคะจากนั้นก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดค่ะแล้วใช้ที่ปาดเค้กปาดผิวด้านบนให้เรียบค่ะก่อนเข้าอบให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศานะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะใช้เวลาประมาณ 17-18 นาทีค่ะหรือจนกระทั่งสุกนะคะระวังอย่าอบนานเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้เค้กแห้งแล้วเวลาที่เราม้วนเขาจะแตกได้ง่ายค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะก็จะนำออกจากเตาค่ะและแจ็คก็จะยกเค้กออกจากถาดทันทีนะคะแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเดี๋ยวเราไปตีวิปปิ้งครีมกันต่อค่ะใส่วิปปิ้งครีมลงไปในภาชนะค่ะตามด้วยนมข้นหวานหรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งก็ได้ค่ะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูค่ะเมื่อตีวิปปิ้งครีมจนขึ้นฟูดีแล้วนะคะเราก็จะพักเขาไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะต่อไปค่ะหลังจากที่พักเค้กไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะมากลับด้านเค้กค่ะลอกกระดาษไขที่รองอบออกค่ะจากนั้นก็ใช้มีดตัดขอบออกทั้ง4ด้านค่ะ
ด้านที่เราจะม้วนให้ใช้มีดกรีดเป็นเส้นนะคะ ประมาณ 3-4 เส้นค่ะ จะช่วยให้เราม้วนได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็จะนำวิปปิ้งครีมที่ตีไว้มาปาดลงบนเค้กค่ะ ใช้สปาตูล่าปาดวิปปิ้งครีมให้ทั่วบนเค้กค่ะสำหรับวิปปิ้งครีมก็เลือกใช้ที่เราชอบได้เลยนะคะ จะใช้แบบเดรี่หรือว่านอนเดรี่เลือกใช้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะถ้าเป็นวิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็อาจจะไม่ใส่นมข้นหวานก็ได้ค่ะต่อไปเรามาเตรียมผลไม้ค่ะก็จะมีกีวีส้มและเมลอนนะคะวางผลไม้ลงไปบนเค้กค่ะวางผลไม้ออกเป็น3แถวนะคะแต่ละแถวก็ให้ห่างกันประมาณ1นิ้วค่ะสำหรับส้มจะใช้เป็นส้มในน้ำเชื่อมนะคะเมลอนก็จะเป็นเมลอนสดค่ะแล้วก็กีวีสดค่ะจากนั้นก็ให้ม้วนลงไปเลยค่ะแบบนี้นะคะม้วนทีเดียวเลยนะคะสามารถใช้ไม้บรรทัดช่วยได้นะคะแล้วก็ดึงกระดาษชั้นล่างให้ตึงค่ะจากนั้นก็ให้ม้วนหัวท้ายนะคะให้แน่นค่ะเสร็จแล้วนำไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย2 ชั่วโมงค่ะพอครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะก็จะนำเค้กออกมาตู้เย็นค่ะเปิดกระดาษออกนะคะเราก็มาลองตัดดูเนื้อเค้กกันค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็มีรสชาติอร่อยนุ่มละมุนลิ้นมากค่ะความเปรี้ยวของผลไม้นะคะก็จะตัดกับความหวานของวิปปิ้งครีมค่ะเค้กโรลผลไม้ทำไม่ยากนะคะถ้าใครชอบทานเค้กโรลก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ